ตอนที่มายังไม่มีฝนค่ะมาแบบฟ้าสว่างเลยมีแดดแล้วพอมาประมาณไม่ถึง5 นาทีค่ะออกจากตรงนั้นมามันก็มีฝนปล่อยๆค่ะพอมาถึงประมาณต้นไม้ต้นที่ใหญ่ๆอะค่ะมันก็เริ่มมีแบบมองไม่เห็นแล้วหนูก็เลยชิดข้างนี้ด้านซ้ายคิดว่าเดี๋ยวปลอดภัยแล้วใช่ค่ะแล้วพอชิดแล้วข้างนี้เป็นอย่างเสาไฟก็ล้มลงมาพอดีล้มตอนที่ล้มลงมาเนี่ยเห็นกระแสไฟฟ้าอะไรไหมค่ะก็เปิดขึ้นเลยค่ะเป็นไฟระเบิดขึ้นเลยค่ะใช่แล้วตอนนั้นเราตกใจไหมตอนนั้นค่ะตกใจเนาะตกใจมากแล้วก็คิดว่าตัวเองจะไม่รอดแล้วถือว่าโชคดีไฟหยุดไม่มีกระแสไฟฟ้าแล้วหนูก็เลยเปิดประตูแล้วก็วิ่งออกจากรถเราได้ห้อยพระอะไรไหมมีอะไรในรถสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีเลยตอนนั้นนึกถึงใครตอนนาทีชีวิตพ่อแม่อันดับแรกเลยน้องเป็นคนที่ดวงดีมากโอเคนะโอเคขอบคุณครับ